โอเคครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัววงล้อตามที่ทุกคนได้สอบถามมาจากในคอมเมนต์ต่างๆตอนที่ผมไปทริปมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นวงล้อที่ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ 5,000 กว่าโลนะทุกคนเสร็จแล้วมันมีคำถามนี่ผมลิสต์มาบอกเลยตอนแรกว่าจะท่องมาจำไม่ได้เอาตรงๆเลยขอดูในนี้นะก็คือผมจะใช้ในตามที่ทุกคนถามมานะที่ผมลิสต์มานะครับก็คืออันแรกคือวงล้อเนี่ยของอะไรมีคนถามมาก็คือเหมือนที่ผมตอบไปก็คือวงล้อเป็นของโยโค X ก็คือมาจากบริษัทโยโคซูเปอร์เซเว่นนะครับมันจะเป็นวงล้อที่ทำขึ้นมาใหม่ตรงรุ่นเข้ากับของ CT 125นะอารมณ์ของมันจะเหมือนว่าเป็นเหมือนของ XADV อ่ะหรือพวก GS ที่มันแทงทะลุขึ้นมาแบบตัดเฉียงนะครับแล้วก็มันจะมีแบรนด์อีก2แบรนด์ที่ทำล้อเข้ามาตรงรุ่นกับ CT นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะมันจะเป็นอีก2แบรนด์พูดง่ายๆเนี่ยในของ CT 125นะตอนนี้จะมีอยู่3แบรนด์นะครับที่ในการออกวงล้อที่ตรงรุ่นไม่ต้องทำอะไรเลยมาพร้อมดุมและซี่ลวดนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ก็คือตัววงล้อตัวนี้ก็เป็นวงล้อแบบทูบเลดนะครับคือไม่มียางในนะครับเผื่อบางคนที่เพิ่งเข้ามาบางคนยังถามเลยว่าทูบเลดคืออะไรอันนี้เข้าใจนะไม่รู้ว่าเล่นมุกหรือเปล่าแต่แนะนำอีกทีก็คือตัววงล้อเดิมของ CT จะมียางในเนาะแต่ตัวนี้หลังจากเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นทูบเลดก็คือไม่มียางในส่วนล้อเดิมที่ผมใช้มันเป็นล้อติดรถมาจาก CT 125เป็นวงล้อที่มียางในอยู่แล้วในตัวแล้วก็ตัวยางผมเปลี่ยนเป็นของมิชลินอนาคีนะครับมิชลินอนาคีสตรีทซึ่งตัวนี้เอาตรงๆคือมันดีจริงๆดีของมันแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่ผมบอกที่ผมไปกับคิวเนาะช่องโนแพนไบเกอร์ที่ผมไปภาคเหนือกันนะแล้วตอนนั้นอ่ะไอ้ล้อของคิวอ่ะไปยางแตกตอนเวลา3 ทุ่มแถวท่า2 ยางซึ่งทุกคนจะรู้ว่าเส้นเรียบพม่าน่ะมันเป็นจุดที่เงียบสุดๆเลยตอนนั้นอ่ะคิวพูดขึ้นมาว่าสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นทูบเลดแล้วก็คือถ้าเกิดเรามีทูบเลดเกิดยางแตกเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมันจะไม่ต้องถอดล้อเพราะเราถอดล้อกันไม่เป็นนะครับเราก็ใช้การแทงหนอนหรือจะมีตัวลวดอะไรนะมีตัวน็อตที่มันแทงเข้าไปนะใช้ชั่วคราวเพื่อออกจากสถานการณ์ตรงนั้นก่อนได้นะครับอันนี้คือจุดที่ผมว่าทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนนะจนเมื่อเวลาผ่านไปเราได้มาดูรีวิวที่ผมบอกมันจะมีอยู่3แบรนด์แต่เรามาสะดุดแบรนด์ตัวหนึ่งคือโยโค X ตอนนั้นผมเห็นเป็นสีดำมันเฉยๆนะคือผมชอบจริงผมชอบสีทองนั่นแหละซึ่งพอทางบริษัทส่งรูปที่มันเป็นสีทองขึ้นมาน่ะมันเตะตามากเพราะว่าเราเคยเห็นในวงล้อทองเนาะมันใส่แบบอย่างพวกเวฟพวกอะไรมันดูธรรมดามันดูแบบไม่ค่อยโดดเด่นไงแต่พอตัววงล้อของโยโค X ที่มันแทงข้างออกมาคล้ายๆของพวก XADV อ่ะมันดูโคตรเด่นไงมันก็เลยว่าเฮ้ยอยากได้ผมก็เลยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับวงล้อตัวนี้พอได้มาจากที่ของทางบริษัทโยโคซูเปอร์เซเว่นนะเขาส่งมาผมไม่ได้ไปติดที่บริษัทนะเขาให้ส่งมาที่สุรินทร์มาติดตั้งที่ร้าน Wait for You นะครับก็คือหลังจากที่ได้มาครั้งแรกตอนที่แกะกล่องมานะอันบ็อกเหมือนที่ผมเปิดขึ้นมาดูนะครั้งแรกคือตกใจเหมือนกันคือมันสวยมันเหมือนกับว่าเวลาเราแกะของเล่นน่ะหรือเห็นอะไรที่มันเป็นของจริงเนาะมันสวยกว่าที่คิดไงเราก็โอ้โหตื่นเต้นเลยรีบใส่ณเวลานั้นคือสวยเลยสวยนำเลยแต่สิ่งที่กังวลตอนนั้นคือช่วงที่ผมเปลี่ยนล้อมันกำลังจะเดินทางไปมาเลเซียซึ่งผมไปคันเดียวแล้วไปด้วยระยะทางเกือบ 5,000 โลเนาะเรากลัวว่าการเปลี่ยนวงล้อมันจะมีผลในการเดินทางไงเพราะเอาจริงคือยางเดิมตัวที่ผมใช้ของรถเดิมเนาะแล้วยางของมิชลินอนาคีตอนนั้นคือทุกอย่างมันดีของมันอยู่แล้วเรากลัวแค่เรื่องยางรั่วเพราะเราไปคันเดียวที่ผมบอกมันก็เลยว่าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนซึ่งตอนแรกผมจะไม่เปลี่ยนนะผมกะจะใช้ยางเดิมไปก่อนให้มันจบทริปนั้นก่อนแล้วกลับมาเปลี่ยนแต่ก็คือมันสวยไงผมก็เอามาให้น้าหมูเปลี่ยนเลยวันนั้นนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บลืมไปว่าเราต้องหายางดีเพราะตอนนั้นคือทางร้านของ Wait for You เขามียางในเบอร์เดียวกันก็คือหลังจากที่เราใส่วงล้อมันขอบ17เนาะมันต้องใส่ยางเบอร์80/90 2 ล้อเลยแต่ตอนนั้นรู้สึกของน้าเขามี80/90กับ90/80ซึ่งน้าเขาบอกว่ามันใช้ได้นะครับผมก็เลยใส่เลยแต่ลึกๆก็ยังกังวลอยู่ตลอดแหละเพราะใส่มาปุ๊บคือมันให้ฟีลแบบว่าเหมือนยางมันใหญ่ไงแล้วเวลาขี่มันเหมือนมันไม่เรียบเหมือนยางเดิมเนาะอันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกแรกนะครับประเด็นมันคือว่าตอนที่ผมเปลี่ยนเสร็จอีก2 วันผมเดินทางเลยผมไม่ได้ทดสอบในทางธรรมดานะเราก็เลยใช้ไปตอนที่ระหว่างทางไปจนถึงบริษัทนะเราถึงเริ่มเข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะเดินทางน่ะผมไปอ่านรีวิวมาเอาเงี้ยคือล้อเปลี่ยนเสร็จแล้วยางเปลี่ยนเสร็จแล้วเพิ่งไปดูรีวิวที่แต่ก่อนเราเจอรีวิวแต่ด้านบวกไงพอทำเสร็จแล้วมาเจอรีวิวด้านลบเขาบอกว่าวงล้อพวกเนี้ยมันขันแล้วมันขันไม่ตรงมันขันแบบว่าเขาพูดว่ายังไงนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาบอกซี่ลวดที่มันขันไม่เท่ากันมันทำให้ยางล้อมันสะบัดแบบเหมือนล้อคดนะครับ
อันนั้นไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพอไปอ่านแล้วยิ่งอ่านยิ่งกลัวไงแล้ววันนั้นก่อนเดินทางแค่วันเดียวเลยตัดสินใจว่าไปก็ไปเพราะยังไงกะว่าถ้าเราไปทางใต้มันจะผ่านของบริษัทโยโคเนาะเราก็จะไปถามเขาเลยแล้วก็ให้เขาจัดการเซตให้อีกทีนะครับเพราะมันเปลี่ยนไปแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็เลยว่าเอาตามความรู้สึกของผมตอนนั้นคือกลัวนะครับก็คือหลังจากที่เราใช้งานไปจากบ้านเราที่สุรินทร์ไปถึงที่โยโคมันจะอยู่ที่ประมาณ400 กว่าโลเกือบ500 โลซึ่งมันจะเริ่มชินแล้วกับวงล้อซึ่งอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าด้วยการเดินทางไกลมันไม่มีปัญหาอะไรไงคือไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากยางเดิมมันมีความรู้สึกอย่างเดียวคือมั่นใจว่าไม่ต้องกลัวยางรั่วยางซึมออกนะถ้ามันรั่วซึมก็เกินไปก็เลยว่าพอไปถึงบริษัทเขาก็ทำการแบบเหมือนเซ็ตเขาเรียกว่าขันอะไรนะขันให้มันแน่นตามไอ้นี่คือตั้งค่าโรงงานเลยที่ผมทำให้ดูในคลิปที่ผมเดินทางไปทางมาเลเซียในคลิปตอนที่1นะครับตอนนั้นคือไปบริษัทซึ่งทางของไม้นะครับซึ่งเป็นฝ่ายการตลาดของทางโยโค X ตอนนี้ครับเขาให้ข้อมูลมาตอนนั้นเดี๋ยวผมพาตัดเข้าไปดูเลยนะครับตอนนี้เราก็กำลังเซตค่าซี่ลวดครับก็คือตรวจสอบซี่ลวดว่าน้ำหนักทุกตัวยังโอเคอยู่ไหมแต่ตอนนี้ก็ให้ทีมช่างที่เป็นวิศวะตรวจสอบนะครับก็ยังอยู่ในค่าปกติอยู่ครับผมใช้ชื่อคำว่า 2.0 ก็คือเป็นเหมือนเวอร์ชั่น2แล้วกันครับเพราะเวอร์ชั่นแรกต้องบอกว่าเราจำหน่ายให้กับดีลเลอร์แต่ว่าปัญหามันกลายเป็นว่าดีลเลอร์แต่ละที่ได้รับไปครับการขึ้นและการสานของเขามันจะไม่ถูกต้องมันจะไม่เหมือนกับที่ทางโรงงานกำหนดครับเพราะสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นปัญหาว่าลูกค้าไปใช้งานแล้วล้อก็จะมีทรายบ้างที่ลวดขาดบ้างที่ลวดคลายบ้างอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ว่าโอเคเดี๋ยวเรายกทำทั้งชุดเลยคุณแค่ซื้อไปใส่รถเลยไปถึงฟิตติ้งได้เลยไม่ต้องเอาดุมเดิมมาถอดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นครับทีนี้ก็เลยตอนเนี้ยเซตที่เป็นเวอร์ชัน2เนี่ยครับก็คือจบปัญหาพวกนี้ไปแล้วครับผมตอนนี้ครับก็ทำรุ่นของ PG1 เพิ่มมาแล้วก็เดี๋ยวจะมี C125 เพิ่มมาอีกครับผมเร็วๆนี้ได้รถแนวนี้ได้ใส่กันทุกคันแน่นอนครับจริงๆโยโกเซเว่นก็คือบริษัทเดียวกับโยโกครับวงล้อโยโกมีทั้งหมด2แบบก็คือโยโกธรรมดากับโยโกซูเปอร์เซเว่นอย่างเช่นตระกูลล้อของคอร์ส X เนี่ยครับจะเป็นของโยโกซูเปอร์เซเว่นแล้วก็วงล้อที่ใส่กับพวกวิบากทั่วไปที่เราเห็นกันตอนนี้ก็จะเป็นโยโกซูเปอร์เซเว่นเหมือนกันส่วนกับพวกรถเวฟรถแว้นทั่วไปรถตลาดนะครับก็จะเป็นโยโกธรรมดาถามว่าต่างกันยังไงก็คือตัวโยโกธรรมดากับโยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับอลูเกรดของอลูมิเนียมและค่าความแข็งของล้อต่างกันครับก็ถ้าเป็นของซูเปอร์เซเว่นนะครับสีสันก็จะสวยแบบนี้เลยตัวธรรมดาก็จะสีคล้ายกันถ้าในส่วนเนี้ยผมนี่จะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับนี่อันนี้จะเป็นพวกโยโกธรรมดาสีจะต่างกับตัวโยโกเซเว่นแบบชัดเลยคือโยโกเซเว่นมันจะเงากว่าครับล้อของโยโกซูเปอร์เซเว่นจะเป็นอะโนไดซ์หมดเลยครับแต่ว่าเรื่องของการอบแข็งแล้วก็เกรดของเนื้ออะลูจะต่างกันนี่ครับข้างหน้านี้เราก็จะเป็นวงล้อของโยโคครอสนะครับที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีการขึ้นซี่ลวดแบบโดยโรงงานเลยคือขึ้นมือแบบชัดเจนไม่ได้ส่งให้กับทางดีลเลอร์แล้วเพราะว่ากันปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมเราได้มาแอบดูก่อนใครเลยอ๋อคือจริงๆอันนี้ครับกรณีของพี่ผมเข้านำรถพี่เข้ามาเช็คเพื่อผมจะเช็คทุกตัวเลยว่ามันอยู่ในค่าปกติหรือเปล่าลูกค้าปกติเลยนะที่ซื้อไปปุ๊บไม่จำเป็นต้องไปตั้งคือผมไม่แนะนำให้เอาไปตั้งเองเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใช้งานไปแล้วล้อมันมีปัญหาจริงๆครับค่อยทักมาที่มาที่เพจโยโกซูเปอร์เซเว่นแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทางวิศวะของเราเช็คดูให้ถ่ายเป็นคลิปมาก็ได้อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นค่าที่มันใกล้เคียงกับปกติเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเลยเดินทางไกลสบายแน่นอนคือผมเคยเห็นคลิปพี่อยู่ที่ไปยางแตกกลางป่ามืดๆเลยนะครับนั้นรถคิวครับใช่ครับผมนึกสภาพถ้าเกิดสมมุติว่าเราขี่รถไปแล้วเราไปยางแตกยางรั่วในป่าอย่างเงี้ยครับการเอาออกมานี่มันยากมากเลยนะแล้วก็ยิ่งดึกดื่นเนี่ยอันตรายด้วยว่าการที่เราเลือกใส่ล้อคอร์ส X เนี่ยครับเป็นข้อดีอย่างอันดับแรกๆเลยครับผมก็หายห่วงเรื่องปัญหายางแตกครับก็หลังจากที่เราผ่านที่บริษัทโยโคมานะเราได้รู้ความจริงว่า
เหตุการณ์ที่ว่าทำไมไอ้เรื่องขันน็อตแล้วมันเบี้ยวแล้วมันอะไรนะเพราะว่าแต่ก่อนทางบริษัทโยโคซูเปอร์เซเว่นที่ผลิตไอ้ตัวโยโค X ตัวเนี้ยเขาผลิตแต่วงล้อไงแล้วเขาส่งไปให้กับทางดีลเลอร์ที่เขาขายทั่วไปโดยที่เขาต้องเบิกดุมจากศูนย์แล้วก็อาจจะหาซี่ลวดเองหรือยังไงเนี่ยมันไม่ได้ขันซี่ลวดตรงจากโรงงานนะมันก็เลยมีเหตุการณ์การขันที่ไม่ตรงล้อหลังจากเนี้ยตั้งแต่ล้อของผมเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นการขึ้นล้อมาจากโรงงานเลยก็คือมีดุมแล้วก็ซี่ลวดแล้วก็วงล้อขายร่วมกันหมดเลยมาพร้อมกันถ้ามีปัญหาคราวนี้ทางบริษัทก็จะไม่ได้พูดอะไรไม่ได้นะหรือมีปัญหาอะไรทุกคนติดต่อตรงทางบริษัทได้เลยนะครับเหมือนเขาว่าประมาณเขามั่นใจมากว่ามันดีกว่าเดิมนะครับเรามาไอ้นี้เลยดีกว่าหลังจากที่ผมใช้งานไปแล้ว 5,000 กว่าโลแบบรวดเดียวนะผมไม่ได้ใช้ 5,000 โลเป็นรายวันนะผมใช้ 5,000 โลรวดเดียวเลย14 วันนะครับเรามาบอกความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงก็คือว่าในตัวของวงล้อที่เราขี่ไปเนี่ยเราผ่านตั้งแต่สุรินทร์จนไปกรุงเทพอ้อมไปภาคใต้ผ่านประจวบผ่านชุมพรผ่านไปทางสงขลาหาดใหญ่ลงไปถึงมาเลเซียปีนังกัวลาลัมเปอร์แล้วปีนขึ้นเขาทางคาเมรอนไฮแลนด์เฟเซอร์ฮิลกลับมาทางเบตงแล้วอ้อมกลับมาสุรินทร์เนี่ย14 วันนะครับใช้รวดเดียวเลยก็คือว่าในตัวของวงล้อช่วงที่ใช้ยอมรับว่าแอบเสียวอยู่ตลอดเพราะว่าที่ผมบอกมันมีอาการสั่นเล็กๆสั่นเล็กๆซึ่งความจริงมันไม่มีอะไรนะอันนี้ผมพูดได้ว่าเราใช้ผ่านมาแล้วแต่ตอนนั้นความรู้สึกว่าเฮ้ยยางล้อคดเปล่าวะเพราะมันรู้สึกงั้นจริงแต่ความจริงมันไม่ใช่ความจริงมันคือเป็นธรรมชาติของมันการเขาเรียกว่าอะไรที่บริษัทเขาบอกการสั่นที่มันจะมีค่าของมันกี่อะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือโอเคอันนี้คือใช้ผ่านแล้วโอเคแล้วในส่วนของเส้นทางที่วิ่งจะเป็นทางดำล้วนๆเป็นลาดยางผสมกับลาดยางแตกๆเล็กน้อยแต่ไม่เยอะมากเป็นทางดำส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีทางดินนะครับโดยรวมผมให้ผ่านในทางดำเลย1มันตัดปัญหาเรื่องยางแตกที่เราจะกลัวอันนี้ตัดออกได้เลยเราเตรียมแค่ชุดแทงหนอนไปนะครับแล้วก็2เรื่องไอ้ลมยางที่มันซึมออกน้อยมากอย่างที่ผมไปผมเติมลมครั้งเดียวเองนะผมกะทดสอบเลยว่าไปถึงแล้วผมกลับมาเติมคือกลับมาไทยแล้วด้วยคืออ้อมไปเข้ามาเลจนกลับมาถึงเบตงผมเติมลมครั้งแรกพูดง่ายใช้ยาวเลยนะครับซึ่งมาเติมอีกครั้งผมเติมที่เบตงแล้วผมก็กลับมาจนถึงสุรินทร์เลยและมาถึงสุรินทร์คือลมยางที่ผมเติมมันเท่าเดิมเพราะว่าผมใช้ตัวจับลมยางมันจะมีเซ็นเซอร์ลมยางที่ผมตั้งใจใส่โดยเฉพาะเพื่อเราจะดูแต่ว่าทดสอบแล้วมันไม่ลมไม่ออกเลยอันนี้คือดีมากถ้าเป็นตัวลมที่เป็นยางในมันจะมีแบบต้องคอยเช็คลมยางอยู่เรื่อยๆตลอดแล้วเติมเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จุดต่างเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าตัวเดิมไม่ดีตัวเดิมคือดีมากเพียงแต่ว่ามันจะเป็นคนละมุมกันถ้าการเดินทางไกลถ้าไปคันเดียวเอามั่นใจเราใช้ตัวยางล้อทุบเลทดีกว่าถ้าเราสามารถหาได้แต่ถ้าไม่ได้ตัวเดิมก็คือถือว่ายังโอเคอยู่นะครับหลังจากที่เราพูดถึงจุดเด่นและจุดดีของมันมามากแล้วแน่นอนทุกอย่างมันจะต้องมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะแต่มันไม่ได้นับเป็นข้อเสียหรอกแต่เป็นข้อสังเกตเลยแหละเช่นตัวนี้ที่ผมเห็นชัดเจนคือด้วยผมซ้อน2นะแล้วมีปี๊บเวลาซ้อนหรือไม่ซ้อนก็ได้ช่วงความเร็วระหว่าง 50 ถึง 55 มันจะมีอาการที่แฮนด์สั่นเช็คเล็กๆแต่ไม่เท่าฟอร์ซ่านะฟอร์ซ่านี่สะบัดเลยตามปกติของไอ้รถออโต้ของมันอยู่แล้วไอ้คันนี้มันจะสั่นเล็กๆแต่พอเกิน55ขึ้นไปไหลขึ้นไป60 70พวกนี้ไม่มีอาการแล้วนะครับจุดเนี้ยจุดเดียวที่ผมเห็นในตัววงล้อที่ว่ามันจะมีอาการสั่นสายไหมอันนี้รบกวนทุกคนลองปรึกษากับทางบริษัทให้เขาให้คำตอบที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับอย่างของผมมันสั่นมันไม่เรียกว่าสั่นดิมันนิดเดียวแต่แค่ว่ามันก็ธรรมดาของซี่ลวดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่โดยรวมที่ฉันใช้มาเนี่ย5,000 ตอนนี้จะ 6,000 โลแล้วยังปกติอยู่เลยไม่มีปัญหาอะไรซึ่งเดี๋ยวผมจะมีทริปที่ไปออกทริปใกล้ๆสัก3ไปกับ500 โลเร็วๆนี้นะครับแต่ตอนนั้นผมจะลองเปลี่ยนยางเส้นใหม่ของผมคอนติสตรีทคอนติเนนทัลผมไม่เคยใช้นะแบรนด์นี้แต่เขาบอกว่าแบรนด์นี้ดีมากเลยเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูแล้วก็ใช้มาแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีแต่อันนี้ผมกำลังพูดถึงตัวยางที่ใช้กับล้อนี้ก็คือยาง Pirelli Angel City นะครับ2คู่หน้าหลังเลยมันจะเป็น80/90ขอบ17อันนี้90/80ขอบ17นะครับมันไม่เท่ากันแต่ยางที่เราใช้ของตัวคอนตินี่จะเป็น80/90ขอบ17หน้าหลังเท่ากันเลยแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับก็เดี๋ยวเรามาเข้าที่บทสรุปแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมจะเข้าเป็นเหมือนควอนตัมเควชั่นนะก่อนที่เราจะซื้ออะไรเราต้องถามตัวเองด้วย4คำถามโดยคำถามผมก็คือจะมีอยู่เปลี่ยนแล้วได้อะไรเปลี่ยนแล้วเสียอะไร
ไม่เปลี่ยนแล้วได้อะไร ไม่เปลี่ยนแล้วเสียอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตารางนะแปะให้ดูคำถามนี้จะเป็นอยู่ 4 ช่องคล้ายๆ SWOT analysis แหละแต่นี่เป็น quantum question มันจะละเอียดกว่าในการที่จะซื้อของสิ่งหนึ่งนะครับถ้าถามผมว่าควรเปลี่ยนไหมในตัววงล้อทูบเลตกับยางอย่างนี้ ถ้าในมุมของการเดินทางที่ไปเป็นกลุ่ม หรือมีความสามารถในการถอดยางเปลี่ยนยางเป็นไม่จำเป็นนะครับเอาตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดคนที่เดินทางคนเดียวหรือเดินทางเป็นกลุ่ม และในกลุ่มไม่ได้มีความรู้เรื่องช่าง หรือต้องการความเร็วหากเกิดกรณีว่ายางแตกตอนกลางคืนหรือคนที่ชอบเดินทางตอนคืนก็ควรจะเปลี่ยนไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดมีกำลังในการเปลี่ยนที่เพียงพอถ้าหากชอบการท่องเที่ยวที่แบบปลอดภัยนะครับถามว่าใช้ดีไหมโคตรดีเพราะว่ามันสวย อันนี้นอกหน้านิดนึงว่าตัวยางตัวล้อสวยจริงๆนะครับแล้วพอเราใส่กับยางตัวใหม่ที่มันเป็นทูบเลตอ่ะมันดูแบบมันให้มิติของ CT ที่ต่างออกไปไงครับขับไปปุ๊บส่วนใหญ่ตอนแต่ก่อนเขาทักตัวรถเนาะตอนหลังเริ่มทักล้อเยอะว่าล้อมันเป็นยังไงก็ทาง3ตัวที่ออกมาผมเลยบอกว่าตัวโยโค X มันออกแบบมาแบบสวยสุดไงความคิดส่วนตัวนะทุกคนความคิดส่วนตัวคือวงล้อมันดูโดดเด่นที่สุดผมก็เลยว่าแนะนำถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนได้ถ้าเกิดมีงบเหลือๆหรืออยากแต่งรถให้มันดูโดดเด่นสวยขึ้นมาแล้วเอาสะดวกด้วยเปลี่ยนเลยครับแล้วหายางสวยๆที่เราชอบเปลี่ยนได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทางโยโคซูเปอร์เซเว่นกับวงล้อโยโค X ขอบ 17 ที่ตรงรุ่นกับ CT 125 มาพร้อมดุมและซี่ลวดนะครับทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่เพจที่ผมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับติดต่อไปทางไม้ก็ได้ครับคุณไม้เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของบริษัทโยโคซูเปอร์เซเว่นนะครับบอกมาจากช่องอาจจะมีส่วนลดหรือเปล่าไม่ทราบครับถามไม้เขาเองนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยรวมที่ทุกคนถามมาบทสรุปหลังจากจานใช้งานมาแล้ว 5,000 ถึง 6,000 โลนะครับลองดูนะครับว่าดีไม่ดียังไงก็ลองตัดสินใจกันดูครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับจบอันนี้เรามาเจอกับพี่ยศนิดนึงนะครับก่อนจบนะครับเนี่ยที่เขาไปกับสหายป่านกับพี่บอลอยู่ประจำนะใครไม่ทราบก็ไปดูครับที่พี่บอลมากินแกงฮัง ห เล นุ่มเชียง พี่ยศ ราย นะครับ ทุกคนหนุ่มเหนือและทำแกงฮังเลวันนี้ทำเสร็จยัง ไม่บอก ไอ้อย่าเฮ้ยมีความลับด้วยแต่บอกได้เลยครับว่าตั้งใจมากินแกงฮังเลของพี่ยศโดยเฉพาะ เป็นไงครับพี่ยศวงล้อสวยปะสวยปะ สวยมากเลยครับปอบเขิบเลยมันสวยมันเข้าท่ามากเลยซี่ตรงนี่มันซับแรงได้ดี เวลามันตกหลุมตกอะไรเงี้ยมันทำให้ความนิ่มนวลเนาะ แต่พี่ยศมี CIF 250นี่ ใส่ได้มีไหมสำหรับรุ่น CF นั่นสิมีไหมอ่ะเดี๋ยวไม้มีไหมครับไม้ครับได้ยินเนาะฮัลโหล พี่ยศเขาใช้ CF 250ก็ถ้าใส่ได้ถ้าบริษัทมีในอนาคตเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูให้เขาพัฒนาก่อนนะพี่ให้เวลาเขาแป๊บ โอ้แต่มันสวยจริงๆนะหน้าหลังเลย ลองดูครับผม